คุณอาจารย์ครับที่ยินดีมาที่นี่เดี๋ยวจะพูดอีกเรื่องประวัติที่เคยมาเป็นคริสต์มาสแรกที่เคยมานี่41 ปีมาแล้วครับก็เลยอยากดีใจที่กลับมาฉลองอีกรอบหนึ่งครับแต่ก่อนที่จะกล่าวเรื่องคริสต์มาสนี้อยากจะให้รู้จักคุณเควินเป็นชาวอิหร่านแล้วก็เกิดที่ประเทศที่คริสเตียนน้อยมากแล้วก็ความจริงมาเป็นประเทศสมัยอาจารย์เดินขี่อูฐจากนู่นมาหาพระกุมารเยซูจากประเทศของท่านแล้วเดี๋ยวนี้อยากให้รู้ว่าคริสต์มาสเกิดในจิตใจของเขาได้อย่างไรอยากให้รู้จักให้คุณเควินเล่าครับ Christmas encourage your heart. Go ahead. Yes, yes. I was born and raised in Iran in a Muslim family. เกิดในครอบครัวอิสลามที่ประเทศอิหร่าน Over 95% of the population is Muslim. 95% เป็นอิสลาม About 35 years ago, there was an Islamic revolution. ประมาณ35 ปีมาแล้วมีปฏิวัติที่ประเทศอิหร่าน After that, they kicked out all the missionaries. เขาไล่คนผู้ประกาศของพระเจ้าไล่ออกมิชชันนารีต่าง They closed many churches. ๆปิดคริสตจักรทั่วไป And those churches which were left were Assyrian and Armenian. มีแค่คริสตจักร2 อย่างที่พูดภาษาอัสซีเรียนะสมัยพระคัมภีร์เดิมเป็นประเทศยังเหลืออยู่เป็นคริสเตียนและอาร์เมเนีย2 คริสตจักรที่พูดภาษาเขาเท่านั้นที่จะเปิดได้ And they told them that they cannot go out to preach the gospel. และประกาศเรื่องพระเจ้าไม่ได้ที่เอาเรื่องพระเยซูไม่ได้ที่อื่น Otherwise, they will close the church. ถ้าประกาศออกจากสถานีโบสถ์ก็จะปิดคริสตจักร And Muslims were not allowed to go to church. และชาวอิสลามก็ไปโบสถ์ก็ไม่ได้ And if the Muslims convert to Christianity, they would kill them. และถ้าคริสเตียนถ้าคนอิสลามกลับใจเป็นคริสเตียนก็จะฆ่า When I was about 6 years old, they sent me to learn Quran. เมื่ออายุ6 ขวบก็ไปเรียนไปศึกษาโคราณพระคัมภีร์ของอิสลาม And then later on, we also had a relative which is a Muslim priest. และมีพี่น้องเป็นลุงที่เป็นบาทหลวงหรือเปรียบเทียบนะเป็นที่สอนของศาสนาอิสลาม Who would teach us about Islam every week. และทุกอาทิตย์จะมาสอนเรื่องอิสลาม But because I wanted to know God, I started asking a lot of questions. แต่ผมก็อยากจะรู้จักพระเจ้าจริงก็เลยเริ่มถามอยากจะถาม But many times I was told, don't ask these questions. แต่เขาจะตอบผมว่าอย่าถามไม่ต้องถาม Or they told me, if you search deep things of God, you will go เพราะว่า astray. ถ้าคุณจอดลึกเดี๋ยวคุณหลงทางไปเลยต้องท่องจำอย่างเดียวเชื่อ And then I thought, it doesn't make sense. มันไม่ไร้สาระ They tell me there is God who wants me to worship Him, but doesn't want me to know Him เขาก deeply. ล่าวว่ามีพระเจ้าที่อยากจะให้นมัสการพระองค์แต่พระเจ้าองค์นั้นไม่อยากจะให้เรารู้จักลึกซึ้ง So also the way I saw they were cheating people in the name of religion. และผมเห็นว่าเขาเอาศาสนาและใช้ศาสนาในการโกงคนอื่นด้วย So I thought religion is just to deceive ก็ people. เลยคิดว่าศาสนาเป็นเรื่องหลอกลวง And I believe there is no God. ก็เลยว่าไม่มีพระเจ้า Many times when I talk to my friends about God, เมื่อคุยกับเพื่อนเรื่องพระเจ้า I told them, don't waste your time. There ผ is ม no บ God. อกเขาว่าอย่าเสียเวลาเรื่องนี้ But in my heart, I knew there is a แต่ God. ความจริงลึกๆยังรู้ว่าพระเจ้ามีจริง And I knew that I don't know God. และรู้ว่าผมก็ไม่รู้จัก Later on, I wanted to become a famous writer. ผมเลยเคยที่หลังเมื่อการศึกษาอยากจะเป็นนักเขียนนักกวี So I was studying about 18 hours a day. ก็เลย every ศึก kind ษา of- ตั้งวันละ18 ชั่วโมงอ่านหนังสือพยายามจะเขียนหนังสือด้วย And then at that time, I thought all the Westerners are Christians. และผมสมัยนั้นผมคิดว่าชาวตะวันตกนั้นเป็นคริสเตียนหมด So I thought they use Bible in their writing. และผมอ่านเล่มหนังสือเก่าๆของในภาษาอังกฤษก็จะพูดเรื่องพระคัมภีร์บ่อย And I wanted to do the same thing to improve my ๆผม writing. ก็เลยน่าจะใช้พระคัมภีร์ด้วยเพราะว่าอยากจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษก็เลยจะพยายามใช้ด้วย But when I went to buy a Bible, there were no Bible. แต่เมื่อพยายามซื้อพระคัมภีร์ก็ซื้อไม่ได้เขาไม่ให้ขาย So it took me 2 years before I found the Bible. ใช้เวลา2 ปีกว่าจะหาพระคัมภีร์ได้ And then that Bible was in English, and my English was not good. แล้วพระคัมภีร์ภาษาอังกฤษและภาษาอังกฤษผมยังไม่ดี So
So I read it, but I couldn't understand. ก็อ่านแต่ไม่เข้าใจ So I left it aside. ก็เลยวาง And from that time on, it took me 7 years before I came to believe. จากเวลานั้นอีก7 ปีกว่าจะรู้จักพระเจ้า But many times God brought things in my life to make me go back and read the Bible. แต่หลายครั้งจะเผชิญอะไรที่จะทำให้คิดถึงพระคัมภีร์นั้นกลับไปอ่าน One of them was that after graduation from university, I wanted to see if heaven and hell is real. คือสิ่งหนึ่งที่ว่าเมื่อผมจบมหาวิทยาลัยผมยังอยากจะรู้จริงๆมีนรกมีจริงสวรรค์มีจริงหรือเปล่า So I decided to commit suicide. ผมเลยตัดสินจะฆ่าตัวพิสูจน์ So I cut off my wrist. ก็เลยเอามีดมาตัดขอมือดิ เส้นเลือด ให้เส้นเลือดออก And then just before I got unconscious, I saw something white and shapeless. และก่อนที่จะสลบก็เห็นสิ่งอะไรสีขาวลงมาแล้วก็จับเส้นเลือดนั้น I told him I want to die, but he said no. และผมพูดว่าอยากจะตายและมีเสียงบอกว่าไม่ So they found me 12 hours later the next day. อีก12 ชั่วโมงเขาพบผมสลบที่นั่นพาไปโรงพยาบาล Okay, you are ahead of me. They took me to hospital and they said that the doctor said you must be dead. We don't understand why you are still alive. หมอไม่บอกว่าไม่เข้าใจทำไมคุณไม่ตายน่าจะตายแล้ว It made me go back and read the ห Bible รือกลับไป again. อ่านพระคัมภีร์อีก Until about 15 years ago, I decided to leave my country and come and find out if Jesus is really God or not. 13 ปีมาแล้วผมพยายามหาทางที่จะออกจากประเทศเพื่อจะพบว่าพระเยซูมีจริงหรือเปล่า So I came to Thailand and I went to a church. เลยมาประเทศไทยและไปเข้าคริสตจักร And 1 month later, I believed. อีกเดือนหนึ่งก็เชื่อ And after that, I've had many experiences with God. ก็หลังจากนั้นมาเมื่อผมเปิดใจก็มีประสบการณ์หลายอย่างกับพระเจ้า I remember the night before I got baptized,ในคืนวันนี้ก่อนที่ผมจะรับบัพติศมา I had a big conflict. มีสู้ในใจ All the things I'd learned about Islam from childhood is standing against what I wanted to. ทุกอย่างที่เคยเรียนรู้เรื่องศาสนาอิสลามมันต่อต้านสิ่งที่จะรู้เรื่องพระเยซู It was like darkness fighting with เหมือน light. ความมืดสู้กับแสงสว่าง And finally, I said, Jesus, I want to believe. ก็เลยพูดกับพระเยซูพระเยซูผมอยากจะเชื่อ And then I had a peace on me. และมีสันติสุข And then the next, I asked Jesus if I'm doing the right thing, the right place, the right time. Give me a sign. ก็เลยผมขอพระเยซูผมยังทดลองพระเยซูอีกครั้งหนึ่งถ้าผมกำลังทำถูกต้องในเวลาที่ถูกต้องในที่นี่ถูกต้องขอให้มีหมายสำคัญเกิดขึ้น I asked him to let it rain. ขอให้ฝนตก And the rainy season had passed for a ไม่ month. ใช่ฤดูฝน And then I went to the church, there was no clouds. แต่ไปที่โบสถ์คริสตจักรไม่มีเมฆ But the time I went to the water to be baptized, it started raining. แต่เมื่อผมไปที่จะลงในน้ำรับบัพติศมาฝนตก That afternoon, I went to another church. อีกเวลาบ่ายก็ไปโบสถ์อีกที่หนึ่ง And I didn't have a Bible in Thailand. ไม่มีพระคัมภีร์ So I prayed, I said, God, please give me a ก็เลย Bible. ขอพระเจ้าช่วยให้พระคัมภีร์ So I went to the church and I saw some people that stood there and talked to them. ก็เลยคุยกับคนที่คริสตจักร And then suddenly an old man came, pointed at me and said, do you have a Bible? มีคนแก่เดินมาหาผมเลยชี้หน้าบอกว่าคุณมีพระคัมภีร์หรือเปล่า And I said, no. ผมว่าไม่ He said, I've got one for you. ก็เลยผมบอกว่าอาจารย์คนนั้นบอกว่ามีให้ So after that, I found out he was a missionary from South ก็เลย Africa. รู้ว่าคนนี้เป็นมิชชันนารีจากแอฟริกาใต้ And he taught me the Bible from the และสอนพระคัมภีร์ตั้งแต่นั้นมา The last 15 years has been amazing life. ก็เลยเป็นชีวิตอัศจรรย์ตั้งแต่13 ปีมาแล้ว And I've been translating some books which they print in England and America and I smuggle them to Iran. เราแปลหนังสือและในภาษาเปอร์เซียแล้วก็ส่งไปเพียมที่อังกฤษหรือที่อื่น แล้วก็มาแอบเข้าไปประเทศอิหร่าน And because of all these things, I cannot go back to my เพราะ country. แปลเป็นภาษาเปอร์เซียนี้เข้าประเทศอิหร่านผมกลับประเทศผมตัวเองไม่ได้ And if I go back, I will be killed. ถ้าผมกลับบ้านก็ถูกฆ่า But I think all these together is worth believing in แต่ Jesus. ทั้งหมดนี้มันคุ้มค่าที่จะเชื่อพระเยซู And because the only life is in Jesus เพราะว่า Christ. ชีวิตแท้จริงก็อยู่ในพระเยซู Amen. อาเมนขอบคุณมาก อยากจะให้นักศึกษามาร้องนำเพลงหนึ่ง
แล้วก็เพลงนี้อยากให้ทุกคนยืนขึ้นยืนสายหน่อยก่อนที่จะพูดเล่าต่อนะนั่งนานๆเดี๋ยวออกกำลังหน่อยเดี๋ยวร้อนด้วยยืนขึ้นนะครับร้องเพลงให้เพลงมีชีวิตชีวาหน่อยที่ไปเรื่องชุดอะไรนี่เย็นเรื่อยๆเย็นหนาวนะไม่ใช่เหมือนบ้านลุ่มนะเย็นที่ลุ่มก็ได้นะเย็นจริงๆเลยค่ะเราจะร้องเพลงจงฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์ค่ะที่ว่าอาจารย์ลืมนะ30,000ได้เท่ขานี่เย็นชื่อปรบมือนะคะหนาวนะคะเราปรบมือแล้วก็สรรเสริญพระเจ้าไปด้วยกันนะคะรอดชีวิตตลอดที่รอด